ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีที่โชคดีที่สุดอันดับหนึ่งจากทั้งหมด12ราศีจากปรากฏการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีจะได้ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่31พฤษภาคมนี้และจะยังคงโคจรให้ผลดีคือทับกับลัคนาไปอีกเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีเลยทีเดียวการเข้าทับกับลัคนาของดาวพฤหัสบดีถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ12ปีที่ผ่านมาถ้าไม่นับในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับที่ผ่านมาเคยมีดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าทับลัคนาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วโคจรถอยหลังเดินกลับไปสู่เรือนวินาศเป็นปรเกษตรตามเดิมก็ยังถือว่าไม่ให้คุณกับดวงชะตาเต็มที่เท่ากับว่าการย้ายราศีในครั้งนี้เป็นการหลุดออกจากตำแหน่งปรเกษตรและออกจากเรือนวินาศแล้วนะครับและจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่เอาแน่เอานอนไม่ได้หรือมีความคลุมเครือเกี่ยวกับเป้าหมายหรือความสำเร็จในชีวิตในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกดาวพฤหัสบดีอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นพระเคราะห์โชคใหญ่เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนใดในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีใดก็ตามก็จะให้คุณเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆในที่นี้เป็นการโคจรทับกับลัคนาจึงถือว่าให้คุณวาสนาและเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งมีโชคมีลาภมีความสำเร็จมากขึ้นนอกจากนี้ยังถือว่าเป็นพระเคราะห์ที่สามารถต้านทานอิทธิพลร้ายจากบาปเคราะห์ที่โคจรทำมุมถึงลัคนาได้ยกตัวอย่างเช่นในขณะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้รับผลเสียจากดาวเสาร์ที่กำลังโคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงลัคนาซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยโบราณที่แปลว่าการสูญเสียการพลัดพรากหรือการเจ็บป่วยเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงดาวเสาร์จึงมีอำนาจในการต้านทานอิทธิพลร้ายที่เกิดขึ้นจากบาปเคราะห์ใหญ่อย่างดาวเสาร์ได้ดาวพฤหัสบดียังเป็นตัวแทนแห่งคุณธรรมจริยธรรมความดีและอานิสงส์ทั้งหลายที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเคยสร้างไว้ในอดีตเมื่อทับกับลัคนาแล้วจึงเป็นตัวเปิดเป็นประตูสำคัญที่จะทำให้สิ่งดีๆที่เคยสร้างไว้กลับมาส่งเป็นอานิสงส์ทำให้ชีวิตพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าดาวพฤหัสบดีที่โคจรทับกับลัคนาเป็นการอยู่ในเรือนของดาวจันทร์ซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุดินที่กลุ่มกันอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำจึงเป็นการสนับสนุนดวงชะตาให้บังเกิดมีความอุดมสมบูรณ์ตลอดระยะเวลา1ปีที่ดาวสุภเคราะห์ใหญ่หรือพระเคราะห์โชคใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีทับกับลัคนาเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีจะมีช่วงหนึ่งช่วงใดที่บังเกิดมีเกณฑ์แห่งโชคลาภก้อนใหญ่และโชคลาภอันนั้นจะได้มาจากเรื่องไหนก็จำเป็นจะต้องพิจารณาจากดาวจันทร์ในพื้นชะตากำเนิดร่วมด้วยว่าโคจรอยู่ณจุดไหนณขณะที่เกิดยกตัวอย่างเช่นถ้าใครที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตทับกับลัคนาเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีจรโคจรมาเจอกับดาวจันทร์โดยตรงจะให้คุณกับดวงชะตาส่งเสริมวาสนาโชคลาภที่บังเกิดขึ้นจะมาจากคุณธรรมจริยธรรมความเมตตากรุณาในตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎโดยตรงการที่เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นตามสัญชาตญาณของชาวลัคนาราศีกรกฎสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตส่วนใครที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระซึ่งหมายถึงเรื่องการเงินรายได้หรือสินทรัพย์ก็จะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเป็นสินทรัพย์เป็นวัตถุที่ตนเองปรารถนาหรือมีเกณฑ์ที่จะแสวงหารายได้เพิ่มมากขึ้นได้คนที่มีดาวจันทร์สถิตเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนสาชะจะบังเกิดมีเมตตามหานิยมดึงดูดโชคลาภหรือสิ่งที่ปรารถนาเข้าสู่ดวงชะตาคนที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนพันธุณขณะที่เกิดก็จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าที่จะครอบครองหรือการปล่อยเช่าปล่อยขายก็จะมีความสะดวกราบรื่นและประสบกับความสำเร็จจะสามารถสร้างรากฐานความมั่นคงของชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิมตามความหมายของเรือนพันธุที่ตีความได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนั่นเองใครที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนปุตตะจะให้คุณให้โชคให้ลาภเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องบุคคลต่างๆเหล่านี้จะนำพาโชคลาภหรือความสำเร็จผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆมาให้หรือใครที่ต้องการจะมีบุตรมีเกณฑ์ที่จะสมหวังแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมก็ควรจะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ลำดับต่อมาคือคนที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนอริณขณะที่เกิดณจุดนี้เองอาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคในยามแรกที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าทับกับลัคนาแต่เมื่อก้าวล่วงข้ามพ้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้แล้วก็จะมีความสำเร็จรอคอยอยู่นั่นเองใครที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิถือว่าเป็นตำแหน่งปรเกษตรนะครับแต่ก็ยังได้รับอิทธิพลในด้านที่ดีจากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเป็นมหาอุดเล็งกับดาวประจำตัวโดยตรงเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาความขัดแย้งกับคนรักหรือคู่ครองได้แต่ก็เป็นปัญหาที่สามารถใช้สติปัญญาใช้ความสุขุมรอบคอบการสื่อสารที่ถูกต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยดีตามกำลังของดาวพฤหัสบดีถ้ารู้จักใช้สติให้เกิดประโยชน์นะครับเรื่องร้ายๆต่างๆจะพลิกจากร้ายกลายดีจะกลับกลายเป็นบังเกิดมีโชคลาภระหว่างคนทั้งคู่หรือคนที่กำลังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามคนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนมรณะอยู่ในเรือนของพระราหูเป็นพระเคราะห์คู่สมพลทำให้เรือนมรณะมีกำลังค่อนข้างจะมากนะครับอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยให้ชาวลัคนาราศีกรกฎหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเช่นการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์หรือการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้กำลังของบุญในครั้งนี้จะมาส่งเสริมพลังของดาวพฤหัสบดีให้ต้านทานอิทธิพลร้ายจากเรือนมรณะและกำลังของพระราหูที่กำลังโคจรเป็นเกษตราธิบดีในยามที่ดาวพฤหัสบดีกำลังย้ายราศีได้เป็นอย่างดีคนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนสุภะก็หมายถึงเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ปัญหาอันใดที่กำลังค้างคาติดขัดอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้รับทางออกที่ดีหรือสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้นอกจากนี้ยังถือว่ามีเกณฑ์ได้แสวงหาโชคลาภผลประโยชน์หรือความสำเร็จจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกลหรือการเดินทางไกลได้ด้วยคนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนกัมมะเป็นมหาจักรณขณะที่เกิดจะให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานคนที่กำลังตกงานอยู่จะได้งานใหม่ที่สมใจหรือคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบกับความเจริญก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงอันใดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นการพลิกผันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนอกจากนี้ในเรือนกัมมะยังหมายถึงเรื่องกรรมและในที่นี้ก็เป็นกรรมฝ่ายกุศลตามความหมายของสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีก็จะเป็นช่วงที่เปิดดวงชะตารับเอาวิบากฝ่ายกุศลคือผลแห่งความดีทั้งหลายเข้าสู่ดวงชะตาได้ดีคนที่มีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภณขณะที่เกิดมีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่เป็นพระเคราะห์โชคใหญ่ก็จะมีความโดดเด่นชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับโชคลาภก้อนใหญ่นอกจากการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำแล้วมันเจริญเมตตาเป็นประจำนะครับกำลังของดาวพฤหัสบดีจะได้เสริมกำลังของดาวจันทร์ในเรือนลาภะให้ได้โชคลาภอย่างรวดเร็วและมีปริมาณมากคนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนวินาศณขณะที่เกิดถือว่าเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงและจะก้าวข้ามจากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าฉะนั้นมาถึงตรงนี้หลายๆท่านก็จะมองเห็นภาพว่าคำว่าโชคลาภนี้เองจะมีโอกาสได้มาจากหลากหลายช่องทางไม่ได้จำกัดเพียงแค่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงทายตัวเลขอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับสำคัญที่สุดชาวลัคนาราศีกรกฎต้องรักษาความอ่อนโยนความเมตตาความอยากช่วยเหลือผู้อื่นให้คงอยู่และเจริญสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เพิ่มพูนมากขึ้นจะเป็นการเสริมกำลังของดาวจันทร์ที่มีผลต่อดาวพฤหัสบดีซึ่งทับกับลัคนาได้โดยตรงสำหรับท่านที่ไม่เคยตรวจดวงชะตากำเนิดไม่รู้ดวงเกิดของตนเองหรือต้องการจะทราบเฉพาะเรื่องในช่วงใดๆก็ตามด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยก็สามารถติดต่อทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับการเสริมกำลังดวงชะตาตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าทับกับลัคนาเป็นเรือนของดาวจันทร์นี้อาจารย์ก็จะแนะนำให้ทำบุญในโหมดของดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั่นเองได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน15รูปหรือใช้เงินจำนวน15 บาทหรือ15 หารลงตัว
เช่น15 บาท30 บาท45 บาทอันนี้ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำเช่นการบริจาคค่าน้ำประปาจะให้กับองค์กรการกุศลหรือถวายให้กับวัดวาอารามก็ได้นะครับหรือการบริจาคน้ำดื่มการถวายน้ำดื่มก็เน้นจำนวนที่15หารลงตัวเช่นกันและที่สำคัญก็คือพยายามหมั่นเจริญเมตตาเป็นประจำนะครับหรือจะระลึกนึกถึงคุณของพระปางห้ามญาติซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระจันทร์ในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไปแล้วนี้ก็สามารถเลือกทำเอาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือถ้ามีความพร้อมก็ทำทุกๆอย่างพร้อมกันได้นะครับทำแล้วก็อย่าลืมนึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาเดิมต่อกันคือยังจำกันได้หมดสัญญาต่อกันไปแล้วลืมเลือนกันไปเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวส่วนใหญ่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเป็นต้นในที่นี้นะครับให้ค่อยๆนึกไปตามลำดับว่าใครที่เคยมีบุญคุณต่อเราที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ไม่ต้องรีบนะครับแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบเป็นพยานในท้ายนี้ก็ขอให้ความดีทั้งหลายที่ทุกท่านซึ่งกำลังรับชมคลิปนี้อยู่จงได้รับอานิสงส์แห่งความดีอันนั้นแล้วประสบพบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเลวร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ